สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิปหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์และ Hair Care จากมุมมองส่วนผสมนะครับวันนี้ทำไมอิงถึงมาในสถานที่แปลกๆเพื่อให้ได้บรรยากาศให้เข้ากับธีมของวิดีโอในวันนี้เนี่ยอิงก็เลยขอยืมร้านทำผมของที่บ้านนะครับเพื่อมาถ่ายวิดีโอวิธีการสร้าง Hair Care Routine ยังไงให้เหมาะกับตัวเองมากที่สุดนะครับเป็นหัวข้อที่ใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะครับทำให้อิงปวดหัวทุกครั้งที่คิดว่าจะต้องหยิบกล้องขึ้นมาพูดเรื่องนี้แต่ว่าหลังจากที่อิงได้ศึกษามาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ได้ปรึกษากับนักวิจัยพัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์เส้นผมรวมถึงคุณหมอนะครับแล้วก็ช่างทำผมมืออาชีพหลายคนอิงก็พร้อมแล้วนะครับที่จะมาย่อยข้อมูลทุกอย่างให้เพื่อนๆทุกคนแบบเข้าใจง่ายสุดๆไปเลยเดี๋ยวอิงจะมาสาธิตวิธีการสร้างรูทีนให้ดูเลยนะครับสำหรับคนที่มีหนังศีรษะแพ้ง่ายผมร่วงผมแห้งแล้วก็ผมมันนะครับพร้อมกับรีวิวส่วนผสมของแชมพูแล้วก็ครีมนวดดังๆในตลาดตอนนี้นะครับแล้วก็ชี้เป้าให้ด้วยว่าส่วนผสมไหนดีแล้วก็ส่วนผสมไหนควรระวังวิดีโอนี้ก็ไม่ได้รับสปอนเซอร์จากแบรนด์ไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับถ้าเกิดเตรียมสมุดจดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับรูทีนสำหรับคนที่มีหนังศีรษะแห้งแพ้ง่ายนะครับคนที่มีหนังศีรษะแห้งเนี่ยอาจจะมีเอ็กซิมานะครับเป็นพันธุกรรมของหนังศีรษะที่แห้งตั้งแต่เกิดพูดง่ายๆเลยว่าเกราะป้องกันผิวเนี่ยมันไม่แข็งแรงนะครับทำให้คนในกลุ่มนี้เนี่ยเกิดอาการแพ้กับส่วนผสมใน Hair Care ต่างๆเยอะมากคนในกลุ่มนี้ต้องทำยังไงโกนหัวทิ้งหรอครับไม่จำเป็นนะครับเรามาเริ่มจากสเต็ปแรกในรูทีนกันก่อนเลยดีกว่านั่นก็คือการใช้แชมพูนะครับจุดประสงค์ของแชมพูเนี่ยก็คือการขจัดสิ่งสกปรกต่างๆบนหนังศีรษะนะครับอย่างเช่นไขมันส่วนเกินฝุ่นหรือว่าแบคทีเรียต่างๆและแชมพูเนี่ยทำสิ่งนี้ได้เพราะว่ามันมีส่วนผสมที่เรียกว่า surfactants นะครับหรือว่าสารทำความสะอาดซึ่งสารทำความสะอาดแต่ละตัวเนี่ยมันก็มีความแรงที่แตกต่างกันนะครับทุกคนพร้อมแคปหน้าจอหรือยังอิงได้รวบรวมลิสต์ของ surfactants หรือว่าสารทำความสะอาดที่พบบ่อยที่สุดนะครับด้านซ้ายก็คือกลุ่ม anionic surfactants นะครับแปลว่าจะเป็นตัวที่รุนแรงแล้วก็จะขจัดความมันได้ดีที่สุดซึ่งก็จะมีตระกูลซัลเฟตอย่างเช่น SLS หรือว่า SLES ที่แรงมากๆและกลุ่มที่แรงน้อยลงมาหน่อยนะครับพวกไอโซไทเนตก็จะอยู่ด้านล่างส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็นกลุ่ม non-ionic surfactants แปลว่าจะเป็นตัวที่อ่อนโยนมากๆนะครับแน่นอนสำหรับคนที่มีหนังศีรษะแห้งแล้วก็แพ้ง่ายเนี่ยควรที่จะเลือก surfactants ที่อ่อนโยนเป็นหลักนะครับอย่างที่2ก็คือให้เลือกแชมพูที่ไม่มีส่วนผสมที่มีความเสี่ยงสูงนะครับอย่างเช่นน้ำหอมหรือว่าน้ำมันหอมระเหยที่มีกลิ่นหอมนะครับซึ่งเดี๋ยวเองจะลิสต์ชื่อของตัวที่พบบ่อยไว้ให้ตรงนี้ด้วยซึ่งเอาตรงๆเลยนะครับการหาแชมพูที่ไม่มีน้ำหอมในบ้านเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากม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 ากเลยนะครับเป็น rare item เลยนะครับหายากกว่านี้เนี่ยก็ Pfizer Moderna แล้วนะครับส่วนผสมอื่นๆที่ควรจะเลี่ยงนะครับก็จะมีพวกตัวที่ทำให้เกิดความรู้สึกเย็นๆนะครับอย่างเช่น menthol หรือว่า peppermint เป็นตัวที่พบเคสของคนที่เกิดอาการแพ้สูงนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มสารกันบูด MI นะครับหรือว่า methylazolinone กับ methylazolinoneตัว methylazolinone กับ methylchloroisolinone นะครับเป็นตัวที่อยู่ในแชมพูส่วนใหญ่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่พบเคสของคนแพ้อยู่เยอะด้วยวันนี้อิงก็มีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวที่เราควรหลีกเลี่ยงกันก่อนเลยดีกว่าตัว Head and Shoulders Itchy Scalp Care นะครับหลายๆคนที่มีหนังศีรษะแห้งเนี่ยอาจจะเกิดอาการคันนะครับแล้วก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยตัวนี้มันเป็นตัวเลือกที่ดีหรือเปล่าตัวนี้เขาก็ใช้สารทำความสะอาดหลายตัวนะครับมีตัวแรงๆอย่างเช่น Sodium Lauryl Sulfate กับ Sodium Lauryl Sulfate ด้วยจากการลองใช้ดูแล้วนะครับอิงก็คิดว่ามันก็ค่อนข้างแห้งอยู่จริงๆมีส่วนผสมของน้ำมันใบมินท์นะครับแล้วก็มี peppermint oil ด้วยที่จะให้ความรู้สึกเย็นๆแล้วก็มีสารกันบูดจากกลุ่ม MI นะครับอยู่2ตัวด้วยเช่นกันโดยรวมเนี่ยอิงก็เลยคิดว่าอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่มีหนังศีรษะแห้งแพ้ง่ายเลยนะครับถ้างั้นเนี่ยมีตัวไหนน่าลองบ้างถ้าเกิดใครตามอิงอยู่บน IG เนี่ยก็จะรู้เลยว่าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอิงออกไปภารกิจตามล่าหาแชมพูไม่มีน้ำหอมนะครับและหลังจากค้นทุกซอกทุกมุมของซู
ซูเปอร์จนเกือบยอมแพ้แล้วนะครับอิงก็มาเจอตัว Eucerin Baby Wash and Shampoo นะครับในราคา540 บาทตัวนี้เนี่ยไม่มีน้ำหอมแล้วก็น้ำมันหอมระเหยที่มีกลิ่นหอมถ้าเกิดมาดูสารทำความสะอาดหรือว่า surfactants นะครับตัวนี้เขาจะใช้ตัวแรงนิดนึงอยู่ตัวหนึ่งนะครับตัว sodium myreth sulfate แล้วก็ตัวอ่อนโยนอย่างเช่น decyl glucoside กับ cocamidopropyl betaine นะครับจากการใช้เองของอิงเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้แห้งตึงนะครับแต่ว่าแค่รู้สึกน่าเสียดายนะครับที่คนแพ้ง่ายในบ้านเราเนี่ยมีตัวเลือกน้อยมากเลยถึงขั้นที่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับทารกนะครับอีกตัวหนึ่งทิ้งไปเจอมานะครับก็คือตัว Curel Intensive Moisture Care Shampoo แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่แพงด้วยนะครับอิงซื้อมาประมาณ220 บาทเท่านั้นตัวนี้มีน้ำหอมแต่ว่าใส่มานิดนึงนะครับมันมาจากตัว Orange Peel Oil แล้วก็ Eucalyptus Leaf Oil นะครับแต่ว่ากลิ่นมันค่อนข้างจางมากๆเลยนะครับมีสารทำความสะอาดที่ออกไปทางแรงอยู่ตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัว Sodium Lauryl Sulfate หรือว่า SLES แต่ว่าก็มีตัวอ่อนโยนมากๆนะครับอย่างเช่นตัว Cocamide MEA Sodium Cocyl Glutamate นะครับแล้วก็ Decyl Glucoside จากการใช้เองของอิงเมื่อคืนนะครับก็รู้สึกว่ามันทำความสะอาดได้ดีแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทิ้งความแห้งตึงเอาไว้เท่าไหร่นะครับถ้าใครสนใจตัวนี้หรือว่าตัวอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะครับเอาละครับสเต็ปต่อไปในรูทีนก็คือการเลือกครีมนวดหรือว่า conditioner นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยอิงอยากให้ทุกคนเข้าใจสิ่งนี้ก่อนนะครับทุกคนฟังดีๆเวลาที่เราจะสร้าง hair care routine ให้เหมาะกับตัวเองเนี่ยเราต้องมองจาก2ด้านแรกคือความต้องการของหนังศีรษะและด้านที่2คือความต้องการของเส้นผมแชมพูเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาบนหนังศีรษะแต่ว่า conditioner เนี่ยทำมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาของเส้นผมนะครับจุดประสงค์ของ conditioner เนี่ยมีอยู่2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือมีส่วนผสมที่จะช่วยบำรุงเส้นผมนะครับจากความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพวกสารทำความสะอาดแรงๆต่างๆในขั้นตอนแชมพูอย่างที่2ก็คือมีส่วนผสมที่จะช่วยเติมประจุไฟฟ้าแง่บวกให้กับเส้นผมอะไรนะพูดง่ายๆว่ามันทำให้เส้นผมเนี่ยแยกออกจากกันได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ไม่เกิดการแตกหักนั่นเองสำหรับคนที่มีหนังศีรษะแห้งแล้วก็แพ้ง่ายเนี่ยอิงก็แนะนำให้พยายามเลี่ยงพวกน้ำหอมน้ำมันหอมระเหยหรือว่าส่วนผสมต่างๆที่อิงได้บอกไปในขั้นตอนแชมพูเช่นกันนะครับเพราะว่ามันก็อาจจะไปโดนหนังศีรษะหรือว่ากรอบหน้านะครับหลังหูหรือบริเวณหลังแล้วก็ทำให้เราแพ้ได้เหมือนกันตัวหนึ่งที่ใช้แล้วก็ชอบอยู่นะครับก็คือตัว Drunk Elephant Coco Mino Marula Cream Conditioner ตอนนี้เนี่ยเขาลดเหลือ792 บาทนะครับมีขายที่ Sephora Thailand ไม่มีน้ำมันสังเคราะห์นะครับแล้วก็มีน้ำมันตัวดีๆอยู่เยอะมากมี Argan Oil นะครับ Sweet Almond Oil Jojoba Oil แล้วก็ Macadamia Nut Oil ด้วยตัวพวกนี้เนี่ยมันจะช่วยเคลือบเส้นผมแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับมีส่วนผสมที่เรียกว่า Bentrimonium Methyl Sulfate นะครับเป็นตัวที่จะช่วยเพิ่มประจุไฟฟ้าแง่บวกแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยมีความนุ่มลื่นมากขึ้นด้วยมาสรุปรูทีนคนศีรษะแห้งแพ้ง่ายกันนะครับอย่างแรกเลยให้สระผมด้วยแชมพูอ่อนโยนอย่างเช่นตัว Eucerin หรือว่าตัว Curel ตัวนี้นะครับโดยการโฟกัสการสระแค่ตรงหนังศีรษะเท่านั้นไม่ใช่ตรงเส้นผมนะครับเพราะตัวสารทำความสะอาดเนี่ยจะได้ไม่ดึงน้ำมันดีๆออกจากเส้นผมมากจนเกินไป2ตามด้วย conditioner ที่มีความเสี่ยงต่ำอย่างเช่นตัว Drunk Elephant ตัวนี้นะครับโดยการโฟกัสแค่บนเส้นผมนะครับเพื่อคืนความชุ่มชื้นแล้วก็ความแข็งแรงให้กับมันทางนี้เนี่ยความถี่ของการสระเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดรู้สึกหนังศีรษะมันเมื่อไหร่ก็ค่อยสระตรงนี้เนี่ยจะไม่มีกฎตายตัวอยู่นะครับเอาละครับไปกันต่อที่รูทีนสำหรับคนศีรษะมันและคนที่เป็นรังแคทำไมถึงกลุ่ม2กลุ่มนี้เข้าด้วยกันเป็นเพราะว่าคนที่มีหนังศีรษะมันเนี่ยมักจะมีความเสี่ยงในการเกิดรังแคด้วยเช่นกันหรือว่าศัพท์ทางการก็คือ seborrheic dermatitis หรือว่า sebderm นะครับหลายๆคนอาจจะคิดนะครับว่าเฮ้ยรังแคเนี่ยมันต้องเกิดจากหนังศีรษะที่แห้งจนเกินไปแน่ๆแต่ความจริงมันตรงกันข้ามเลยนะครับรังแคเกิดจากหนังศีรษะที่มันเกินไปพอมันมีความมันมากเนี่ยตัวยีสต์ที่เราเรียกว่า Malvasia เนี่ยมันก็จะเข้ามากินความมันนะครับจนเกิดเป็นรังแคแล้วก็อาจจะมีพวกเม็ดแดงๆคันๆคล้ายๆกับสิวที่ตามมาด้วยเช่นกันมาพูดถึงสเต็ปแรกในรูทีนกันก่อนเลยนะครับนั่นก็คือแชมพูอย่างแรกเลยคนกลุ่มนี้ควรใช้แชมพูที่มีสารทำความสะอาดหรือว่า surfactants ที่รุนแรงหน่อยอย่างที่2ก็คือให้หาส่วนผสมอย่างเช่นกรด BHA ตัว salicylic acid นะครับเป็นกรดที่จะสามารถลงไปในรูขุมขนเพื่อที่จะขจัดความมันส่วนเกินได้ดีหรือว่าส่วนผสมอย่างเช่น zinc pyrithian นะครับเป็นตัวที่
ที่จะสามารถช่วยขจัดรังแคได้โดยตรงเลยเดี๋ยวอิงมีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะครับเรามาเริ่มจากตัวอย่างที่ควรหลีกเลี่ยงก่อนละกันบางคนที่เข้าใจผิดว่ารังแคเกิดจากความแห้งเนี่ยก็อาจจะหลงทางนะครับไปใช้ตัวอย่างเช่น Cetaphil Baby Shampoo ตัวนี้เพราะว่ามันน่าจะอ่อนโยนถ้าพลิกหลังกล่องดูเนี่ยก็จะรู้นะครับว่ามันอ่อนโยนจริงๆนั่นแหละใช้แต่ surfactants ตัวที่อ่อนโยนมากๆเลยทั้งนั้นนะครับอย่างเช่น Cocamidopropyl betaine หรือว่า Laurel glucoside ทำให้มันไม่เหมาะสำหรับคนที่มีหนังศีรษะมันและคนที่มีรังแคเลยอิงก็ไปเจอแชมพูของแบรนด์ Yves Rocher มานะครับตัว Purity แล้วก็มีตัว Anti Dandruff อิงซื้อมาแค่289 บาทแต่ว่าเขามีโปร1แถม1มานะครับอิงจะชอบตัว Purity มากๆนะครับเพราะว่าเขาจะใช้สารทำความสะอาดตัวแรง1ตัวนั่นก็คือตัว Ammonium Lauryl Sulfate นะครับแล้วก็ตัวเบาอย่างเช่นตัว Cocamidopropyl betaine และเขาจะมีส่วนผสมของ Salicylic acid กับ Zinc gluconate นะครับที่จะสามารถช่วยลดความมันบนหนังศีรษะได้ดีในขณะเดียวกันเขาก็มี Glycerin นะครับที่จะสามารถคืนความชุ่มชื้นให้กับหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมได้ด้วยอีกตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเหมาะมากๆเลยเนี่ยก็คือ Head and Shoulders ตัวคลาสสิกของเขาเลยนะครับอันนี้เนี่ยราคาแค่59 บาทเองเขาก็จะใช้สารทำความสะอาดตัวแรงอย่างเช่น SLS กับ SLES นะครับแล้วก็พิเศษมากๆเลยเนี่ยก็คือเขามีส่วนผสมของ Zinc Pyrithione อยู่ 1% เป็นส่วนผสมที่ทางแบรนด์เนี่ยเขาได้วิจัยหนักมากๆเลยนะครับเป็นจุดเด่นของแบรนด์นี้เลยงานวิจัยชี้ว่าจะสามารถช่วยลดรังแคได้จริงๆนะครับแต่แน่นอนตัวนี้ก็มีน้ำหอมแรงใช้ได้อยู่เหมือนกันเลยสเต็ปต่อไปในรูทีนนะครับก็คือการเลือกครีมนวดหรือว่า conditioner เป็นสเต็ปที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่มีหนังศีรษะมันนะครับเพราะอย่างที่บอกไปพวกแชมพูที่ใช้สารทำความสะอาดตัวแรงๆเนี่ยมันจะสามารถดึงน้ำมันธรรมชาติในเส้นผมของเราออกมาทำให้ผมเนี่ยแตกหักแล้วก็ร่วงได้ตอนนี้ก็ใช้ของ Milbon อยู่นะครับสูตร Repair Restorative Treatment ตัวนี้เนี่ยจะราคาค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับอยู่ที่ 1,100 บาทเขาจะใช้โปรตีนที่พิเศษมากๆเลยนะครับที่ทางแบรนด์เขาได้จดลิขสิทธิ์เอาไว้มีงานวิจัยสนับสนุนว่าจะสามารถช่วยเสริมเส้นผมที่โดนสารทำความสะอาดแดงๆทำร้ายได้นะครับและส่วนตัวไม่ได้คิดว่ามันทิ้งความมันไว้มากจนเกินไปด้วยนะครับสรุปรูทีนคนศีรษะมันและคนที่มีรังแคนะครับ 1. ให้ใช้แชมพูที่มีสารทำความสะอาดที่แรงหน่อยและให้หาส่วนผสม active อย่างเช่น salicylic acid กับ zinc pyrithione เวลาสระให้โฟกัสที่หนังศีรษะเท่านั้นนะครับโดยทิ้งไว้ให้นานกว่า1นาทีสระทุกวันหรือมากที่สุดเท่าที่เส้นผมจะรับได้นะครับฟังให้ดีๆนะครับการสระยิ่งบ่อยไม่ได้แปลว่าหนังศีรษะจะยิ่งมันในระยะยาว 2. ให้ตามด้วย conditioner อะไรก็ได้นะครับที่ตัวเองไม่แพ้แล้วก็ชอบเพื่อคืนประจุไฟฟ้าบวกแล้วก็ความแข็งแรงให้กับเส้นผมนะครับและเช่นเคยก็ให้โฟกัสที่ปลายผมเท่านั้นนะครับถ้าเกิดแชมพูพวกนี้เนี่ยคุณใช้แล้วรู้สึกว่าตัวเส้นของผมเนี่ยมันแห้งเกินไปก็ให้สลับแชมพูอ่อนโยนหน่อยเข้ามาวันเว้นวันนะครับหรือว่าตามที่ตัวเองคิดว่าเหมาะสมได้เลยอันนี้ก็ไม่มีกฎตายตัวเช่นกันละครับสุดท้ายเนี่ยอิงขอแถมเป็น tips and tricks เล็กๆละกันนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาผมร่วงจริงๆมันเป็นหัวข้อใหญ่เกินไปนะครับเดี๋ยวไว้อิงจะมาทำวิดีโอแยกให้อีกทีหนึ่งด้วยมนุษย์เราเนี่ยมีผมอยู่ประมาณ 100,000 เส้นนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะสูญเสียประมาณ100 เส้นต่อวันใครไม่แน่ใจว่าร่วงเท่าไหร่เนี่ยก็ลองไปเก็บมาจากท่อระบายน้ำได้นะครับอันนี้ไม่ใช่มุกนะครับอิงเองก็เคยทำมาแล้วเพราะว่าเป็นคน paranoid ว่าผมจะหัวล้านอยู่ตลอดเวลาส่วนใหญ่เนี่ยผมร่วงที่เกี่ยวกับหนังศีรษะมันจะมาจากพันธุกรรมนะครับหรือว่ากรรมพันธุ์ใครก็ได้ช่วยอธิบายความแตกต่างของ2คำนี้ให้อิงฟังทีหรือว่ามาจากความเครียดนะครับไม่ว่าจะเป็นจากการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าการที่ร่างกายเราต้องเจออะไรที่มันสุดจะโหดนะครับอย่างเช่นการวิ่งมาราธอนการคลอดลูกนะครับหรือว่าการที่เราต้องเจอโรคร้ายแรงนะครับอย่างเช่นโควิดในขณะเดียวกันผมร่วงที่เกิดจากเส้นผมเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการที่เราใช้ความร้อนเยอะเกินไปการมัดผมที่มันแน่นเกินไปนะครับหรือว่าการทำสีผมพวกนี้เนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เส้นผมของเราเนี่ยมีความแห้งกรอบแล้วก็หักออกมาได้เลยนะครับพี่ช่างทำผมเนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้เป่าผมประมาณ15 เซนจากผมนะครับแล้วถ้าเกิดลงทุนกับอุปกรณ์อย่างเช่น Dyson ที่จะสามารถช่วยให้ผมเนี่ยแห้งได้เร็วขึ้นเนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะครับสปอนเซอร์ควรเข้าได้แล้วสุดท้ายอยากฝากไว้ว่าอย่ากลัวซิลิโคนใน hair care นะครับไว้ว่างๆอิงจะอธิบายแล้วก็บ่นให้ฟังบน IG Story นะครับสรุปได้ว่าผมร่วงเนี่ยมันเกิดได้จากหลายปัจจัยมากๆนะครับและส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มาจาก hair care และไม่สามารถรักษาได้ด้วย hair care ทั่วไปอิงแนะนำว่าให้ลองปรึกษาคุณหมอให้วินิจฉัยให้ถูกต้องก่อนนะครับว่าผมร่วงจากอะไรโอเคครับวิดีโอนี้กี่นาทีแล้วอิงก็หวังว่าทุกคนจะรู้จักหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมของตัวเองมากขึ้นแล้วก็พอเห็นภาพใหญ่แล้วนะครับว่าเราควรจะดูแลมันยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆมีแบรนด์ไหนที่เคยใช้แล้วชอบเนี่ยก็มาแนะนำกันได้ในคอมเมนต์เซกชันด้านล่างด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับแล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณที่คุณคิดว่าน่าจะได้รับประโยชน์จากวิดีโอด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามอิงได้บน Facebook กับ IG เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ให้อิงมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต
ของคุณนะครับแล้วไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า